สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าในสนามรบเนี่ยระหว่างปืนใหญ่แบบที่เราคุ้นเคยกันดีกับระบบจรวดที่ยิงออกมาทีเป็นชุดใหญ่ๆหรือที่เรียกว่า MLRS อะไรมันคืออาวุธที่ตัดสินผลแพ้ชนะในสนามรบยุคใหม่กันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ คำถามนี้แหละครับที่เราเห็นคนเถียงกันให้วุ่นในโลกออนไลน์เลยตั้งแต่เว็บบอร์ดของคอทหารไปจนถึงกลุ่มคนเล่นเกมเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคำตอบมันไม่ได้ง่ายเหมือนการเลือกว่าจะสร้างยูนิตไหนในเกมนะครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าคำพูดนี้มาจากเกมเมอร์สายวางแผนการรบนะครับ ซึ่งมันสะท้อนปัญหาหลักของเรื่องนี้ได้แบบตรงจุดเป๊ะๆเลย มันคือการต้องเลือกระหว่างอำนาจทำลายล้างแบบมหาศาลในชั่วพริบตา กับความสามารถในการยิงสนับสนุนได้เรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง นี่แหละครับคือหัวใจของความแตกต่างระหว่างอาวุธ2ชนิดนี้ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปตัดสินว่าใครดีกว่าใครเนี่ย สิ่งแรกเลยที่ต้องเข้าใจก็คืออาวุธ2ระบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งกันนะครับ แต่มันคือเครื่องมือคนละชนิดที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยมาเริ่มกันที่พี่ใหญ่ของเราก่อนเลยหรือที่เขาเรียกกันว่าราชาแห่งสนามรบนั่นก็คือปืนใหญ่แบบลำกล้องนี่แหละครับจุดแข็งของมันเลยก็คือความสามารถในการยิงสนับสนุนได้ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงเพื่อกดดันแนวของศัตรูหรือทำลายเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำสูงส่วน MLRS เนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับจุดประสงค์หลักของมันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าฝนเหล็กคือการสาดจรวดจำนวนมหาศาลเข้าไปในพื้นที่เป้าหมายภายในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีไม่ใช่แค่เพื่อทำลายล้างนะครับแต่เพื่อสร้างความช็อกและความตื่นตระหนกให้ขวัญกำลังใจของฝั่งตรงข้ามพังทลายลงไปเลยและนี่ครับคือปัจจัยที่ทำให้เกมเปลี่ยนไปเลยนั่นก็คือเรื่องเงินตัวเลขนี้คือต้นทุนของจรวดนอมวิถีเพียงแค่นัดเดียวจากระบบอย่าง HIMARS โอ้โหมันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าความแม่นยำสูงเนี่ยมันมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายแบบมหาศาลจริงๆทีนี้พอหันมาดูราคากระสุนปืนใหญ่ขนาด155มิลลิเมตรแบบธรรมดา1นัดราคาอยู่ที่ประมาณนี้ครับเห็นความแตกต่างไหมครับมันคนละโลกกันเลยและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมการยิงสนับสนุนแบบต่อเนื่องด้วยจรวดราคาแพงๆเนี่ยมันถึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับปืนใหญ่จะเน้นยิงกดดันและต้องการความแม่นยำส่วน MLRS จะเน้นยิงถล่มเพื่อสร้างความช็อกเป็นหลักถึงปืนใหญ่จะยิงช้ากว่าแต่ก็ยิงได้เรื่อยๆต่อเนื่องในขณะที่ MLRS เนี่ยมาทีเป็นชุดใหญ่แต่กว่าจะบรรจุใหม่ก็นานมากและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องราคาและความแม่นยำที่ปืนใหญ่ได้เปรียบในกระสุนแบบธรรมดาแต่ MLRS ก็ได้เปรียบเรื่องระยะยิงที่ไกลกว่ามากมาชดเชยผมชอบคำเปรียบเทียบนี้มากเลยนะครับมันสรุปปรัชญาการใช้งานของอาวุธ2อย่างนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆปืนใหญ่155มิลลิเมตรคือการชี้เป้าไปเลยว่าแกนั่นแหละในขณะที่จรวด GMLRS เนี่ยเหมือนส่งจดหมายแบบไม่จ่าหน้าซองว่าถึงใครก็ตามที่อยู่ในบริเวณนี้คือปืนใหญ่เป็นเหมือนมีดผ่าตัดที่แม่นยำส่วน MLRS ก็คือค้อนปอนที่ใช้ทุบทำลายทุกอย่างในพื้นที่เป้าหมายเอาละครับทฤษฎีพอสมควรแล้วเรามาลองดูสถานการณ์จริงกันบ้างดีกว่าโดยเราจะจำลองสถานการณ์ความขัดแย้งขึ้นมาแถวๆชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆไปเลยว่าอาวุธทั้ง2ระบบนี้จะถูกนำมาใช้งานจริงอย่างไรตามข้อมูลสมมุตินี้นะครับความขัดแย้งมันเริ่มจากความตึงเครียดที่ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่23กรกฎาคมกองกำลังกัมพูชาก็ได้เปิดฉากโจมตีด้วยจรวดซึ่งถือเป็นการจุดชนวนความขัดแย้งเต็มรูปแบบพอมาส่องดูยุทโธปกรณ์ของทั้ง2ฝ่ายนะครับจะเห็นเลยว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยใช้ระบบจรวด BM-21 Grad เป็นอาวุธหลักในการโจมตีในขณะที่ฝ่ายไทยเรามีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยค่ะทั้งปืนใหญ่ที่ทันสมัยกว่ากำลังทางอากาศและระบบบัญชาการจุดนี้แหละครับที่แสดงให้เห็นบทบาทของอาวุธแต่ละชนิดได้ชัดเจนมากฝ่ายกัมพูชาใช้กลยุทธ์ยิงแล้วหนีของ MLRS เลยคือสาดจรวดเข้าไปเป็นชุดใหญ่แล้วรีบเคลื่อนย้ายตำแหน่งอย่างรวดเร็วในขณะที่ฝ่ายไทยใช้ความแม่นยำของปืนใหญ่155มิลลิเมตรของเราเนี่ยแหละครับในการยิงสวนกลับหรือที่ทางทหารเรียกว่า counter battery ซึ่งก็คือการยิงเพื่อทำลายตำแหน่งที่ตั้งปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองและนี่คือผลลัพธ์ที่น่าเศร้าที่สุดของความขัดแย้งไม่ว่าอาวุธชนิดไหนจะถูกนำมาใช้ก็ตามพลเรือนกว่า 62,000 คนจากทั้ง2ฝั่งชายแดนต้องกลายเป็นผู้ผลัดถิ่น
ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงต้นทุนด้านมนุษยธรรมที่รุนแรงของสงคราม เอาละครับตอนนี้เราจะขอเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องยุทธศาสตร์มาสู่ประสบการณ์ของคนที่ต้องเผชิญหน้ากับมันโดยตรง อะไรคือสิ่งที่ทหารและพลเรือนต้องเจอ เมื่อได้ยินเสียงของอาวุธเหล่านี้ ในสนามรบจริงนะครับ เสียงไม่ได้เป็นแค่เสียง แต่มันคือข้อมูลสำคัญที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลย การเข้าใจความแตกต่างของเสียงที่ได้ยินเนี่ยคือกุญแจสำคัญในการเอาชีวิตรอดจากการระดมยิงเลยทีเดียว ตารางนี้เหมือนเป็นคู่มือเอาตัวรอดฉบับย่อเลยครับ ถ้าได้ยินเสียงบูมทุ้มๆ โดยไม่มีเสียงหวีดแหลมตามมา นั่นคือเสียงปืนใหญ่ฝ่ายเรายิงออกไป ความเสี่ยงต่ำ แต่ถ้าได้ยินเสียงหวีดยาวๆ สัก 2-3 วินาทีก่อนจะมีเสียงระเบิด แสดงว่ากระสุนกำลังวิ่งผ่านหัวเราไปตกที่อื่น แต่ที่อันตรายที่สุดคือเสียงหวีดสั้นๆ แค่เสี้ยววินาที แล้วตามด้วยเสียงระเบิดดังแว่มทันที นั่นหมายความว่ากระสุนกำลังจะตกใส่ตำแหน่งที่เราอยู่อย่างแน่นอน จากบันทึกของทหารผ่านศึกในเวียดนามนะครับเขาบอกว่าสัญญาณแรกของภัยคุกคามที่กำลังมาเยือนเนี่ยมักจะเป็นเสียงที่เบามากจนแทบไม่ได้สังเกต เป็นเสียงป๊อปเบาๆจากปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้ครับยิ่งเสียงหวีดสั้นเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้นตามหลักฟิสิกส์แล้วนะครับเสียงหวีดที่สั้นที่สุดแปลว่าวิถีกระสุนนั้นพุ่งตรงมายังตำแหน่งของผู้ฟังโดยตรงแทบไม่มีเวลาให้หลบหนีเลยและนี่คือเสียงสุดท้ายที่ไม่มีใครอยากได้ยินครับเสียงกระทบที่รุนแรงและน่าสะพรึงกลัวซึ่งมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าสงครามนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของยุทธศาสตร์และตัวเลขแต่เป็นประสบการณ์ที่โหดร้ายสำหรับคนที่ต้องเผชิญหน้ากับมันเราได้เห็นทั้งข้อมูลทางเทคนิคกรณีศึกษาและประสบการณ์จริงในสนามรบกันไปหมดแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับมาตอบคำถามแรกสุดของเรากันครับถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพที่สุดนะครับปืนใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนมีดผ่าตัดที่ใช้ในการยิงกดดันอย่างต่อเนื่องโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำและมีต้นทุนที่สมเหตุสมผลสมกับฉายาราชาแห่งสนามรบในขณะที่ MLS ก็คือค้อนปอนที่ใช้ในการโจมตีแบบสายฟ้าแลบเพื่อสร้างความช็อกและทำลายล้างพื้นที่เป้าหมายอย่างรวดเร็วเปรียบได้กับฝนเหล็กที่โปรยปลายลงมาอย่างไม่เลือกหน้านั่นเองสุดท้ายนี้คำถามมันจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรดีกว่ากันแต่อยู่ที่ว่าจะใช้อาวุธให้ถูกกับภารกิจได้อย่างไรและในขณะที่เทคโนโลยีกำลังทำให้เส้นแบ่งระหว่างมีดผ่าตัดและค้อนปอนมันจางลงเรื่อยๆคำถามที่น่าคิดต่อไปก็คืออนาคตของสนามรบจะมีเสียงเป็นอย่างไร